วัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลอีกเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องราวของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมซึ่งร้านกาแฟของผมก็จะเป็นร้านกาแฟทรงสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นนะครับและผมก็ได้มีการอธิบายในทุกๆตอนที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างร้านกาแฟในแบบฉบับของผมก็อย่าลืมติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยในคลิปที่แล้วครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการฉาบฝ้าเพดานการฉาบผนังด้านในรวมไปถึงการติดแผ่นบัวพื้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่10แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านกาแฟของผมนะครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองติดตามพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำร้านกาแฟของผมซึ่งก็เดินทางมาถึงขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้ซึ่งในส่วนของระเบียงไม้หน้าร้านตรงจุดนี้ครับผมก็ออกแบบไว้ว่าผมจะติดพัดลมโคจร1จุดตรงจุดนี้ครับแล้วก็จะมีไฟดาวไลท์สีขาวนะครับ4ดวงนะครับก็จะติดตรงจุดนี้แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเข้ามาตรงฝั่งประตูด้านซ้ายตรงนี้ครับผมก็จะออกแบบว่าตรงจุดบริเวณเคาน์เตอร์ตรงจุดนี้ครับผมก็จะติดไฟดาวไลท์ทั้งหมด5ดวงนะครับซึ่งในส่วนของ3ดวงแรกนะครับ1 2 3เนี่ยผมก็จะใช้เป็นแสงนีออนนะครับแล้วก็2ดวงด้านหลังนี่ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับแล้วก็ถัดมาอีกครับเดินเข้ามาตรงจุดด้านขวานี้ก็จะติดดาวไลท์สีขาวอีก1จุดนะครับแล้วก็ในจุดของห้องทานกาแฟตรงจุดนี้ครับผมก็จะติดดาวไลท์สีขาวนะครับทั้งหมด6ดวงนะครับก็เป็นแถวลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือในจุดของห้องเก็บของนะครับตรงนี้ผมก็จะติดดาวไลท์สีขาว1ดวงแต่ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดคอน sumer นะครับที่ต่อมาจากมิเตอร์ด้านนอกนะครับผมก็จะใช้คอน sumer ขนาด63แอมป์ครับเป็นแบบ6ช่องมีการดูดด้วย RCCB นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของปลั๊กนะครับปลั๊กที่จะใช้งานนะครับใช้ประโยชน์แล้วก็สวิตช์ไฟตรงจุดนี้นะครับในส่วนของปลั๊กแล้วก็สวิตช์ไฟผมก็จะมาคอนโทรลที่จุดนี้ครับจุดเดียวก็ส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดในห้องนะครับจุดนี้แล้วก็ในแต่ละเสาก็จะมีในเรื่องของตัวปลั๊กนะครับแต่ละจุดซึ่งจะเป็นแบบ2ช่องนะครับก็จะไปตามแต่ละเสานะครับเผื่อได้มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะออกมาตรงนี้ก็จะมีปลั๊กมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อคุมหลอดนี้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวพัดลมดูดอากาศจุดนี้ครับจุดหนึ่งตรงหลังเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์เบรกเกอร์เปิดปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำระบบไฟฟ้าเริ่มทำนะครับสำหรับการเดินระบบไฟฟ้าของร้านกาแฟของผมจุดที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกก็คือจุดของคอน sumer ครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นต้นจุดของการต่อไฟมาจากด้านนอกครับซึ่งก็จะต่อมาจากเสาไฟด้านนอกตัวนี้ที่เป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้าครับก็จะเข้ามาคอน sumer ก่อนที่จ่ายไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวครับซึ่งผมก็จะใช้คอน sumer ขนาด6ช่องแบบ63แอมป์ครับแล้วก็จะมีตัวกันดูด RCCB ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการต่อเนี่ยสายที่ต่อเข้ามาเป็นสายไฟกับสายนิวตรอนเนี่ยผมก็จะใช้สายทองแดงแบบ25มิลลิเมตรนะครับก็ใช้สายใหญ่เลยต่อเข้ามานะครับแล้วก็จะมีอีกท่อหนึ่งก็คือเป็นท่อสำหรับสายดินที่จะต่อไปฝังทองแดงด้านนอกนะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับแล้วก็จุดของตัวลูกเซอร์กิตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6ตัวก็จะต่อไปหาเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในร้านนะครับซึ่งผมก็จะมีในส่วนของแอร์เนี่ยก็คือใช้32แอมป์ของตัวปลั๊กแล้วก็ไฟไลท์ติ้งเนี่ยก็ใช้20แอมป์นะครับถ้าวันนี้ผมพามาดูร้านกาแฟของผมก็ได้มีการเดินระบบไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนของจุดระเบียงไม้ด้านหน้าตรงนี้ผมก็จะมีการติดหลอดไฟดอไลท์ทั้งหมด4ดวงนะครับเป็นสีขาวแล้วก็จะมีพัดลมโคจรตรงกลางตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็จะมีจุดที่เป็นสวิตช์คอนโทรลแล้วก็ปลั๊กไฟตรงจุดนี้นะครับพอเข้ามาด้านในตัวร้านก็จะมีในส่วนของโซนเคาน์เตอร์ตรงจุดนี้นะครับผมจะติดไฟดาวไลท์ทั้งหมด6ดวงนะครับซึ่ง3ดวงแรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็นหลอดนีออนสีส้มนะครับแล้วก็2ดวงหลังเนี่ยผมก็จะใช้เป็นดาวไลท์สีขาวนะครับก็จะเป็นจุดเคาน์เตอร์แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นจุดห้องกาแฟห้องทานกาแฟนะครับก็จะใช้ดาวไลท์ทั้งหมด6ดวงเป็นสีขาวลักษณะนี้ต่อเป็นแถวนะครับ
แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดด้านขวาตรงนี้ก็จะมีดาวไลท์1 ดวงนะครับสีขาวแล้วก็มาในจุดของห้องเก็บของนะครับตรงนี้ผมก็จะติดไฟดาวไลท์ทั้งหมด1 ดวงเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นดาวไลท์สีขาวในจุดนี้ผมก็จะเป็นสำหรับใช้ติดตั้งตู้คอนโทรลคอน sumer นะครับซึ่งผมก็ใช้ตัวคอน sumer ขนาด63 แอมป์แบบ6 ช่องนะครับแล้วก็มีตัวกันดูด RCCB ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของตัวลูกเซอร์กิต6 ช่องตรงนี้ผมก็จะแบ่งเป็นแอร์ทั้งหมด3 ช่องนะครับก็จะเป็นแบบ32 แอมป์นะครับแล้วก็20 แอมป์2 ตัวก็จะคอนโทรลในเรื่องของตัวไฟไลติ้งแล้วก็ตัวปลั๊กนะครับแล้วก็จะมีสแปร์ไว้1 ตัวที่16 แอมป์นะครับก็จะมีการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีปลั๊กตรงนี้ทั้งหมด2 จุดไว้ใช้งานนะครับมีสวิตช์ไฟตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดเคาน์เตอร์นะครับก็จะเป็นจุดการคอนโทรลไฟทั้งหมดตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของควบคุมที่ส่วนกลางทั้งหมดนะครับก็จะมีไฟในส่วนของเคาน์เตอร์ด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จุดที่เป็นห้องกระจกทานกาแฟนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กไฟด้วยนะครับในส่วนของปลั๊กไฟเนี่ยก็จะมีการเดินนะครับติดตั้งในแต่ละเสาทั้งหมดเพื่อสำหรับใช้งานนะครับหรือว่ามีการนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้นะครับก็จะมีการเดินไว้ลักษณะนี้นะครับในส่วนของแอร์นะครับก็มีการเดินไว้ก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้มีการติดนะครับตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับแล้วก็นู่นก็อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของพัดลมดูดอากาศตรงนี้ครับก็จะมีตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเบรกเกอร์ในการที่จะควบคุมตรงจุดนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมในการเดินระบบไฟฟ้าภายในร้านกาแฟของผมก็จะออกมาเป็นทรงนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับที่จะมาวางตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะมีการต่อระบบไฟตรงเคาน์เตอร์เนี่ยอีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะครับสำหรับการเดินระบบไฟฟ้าภายในร้านกาแฟของผมในครั้งนี้ผมมีการเลือกใช้แบบเดินแบบบล็อกลอยนะครับซึ่งก็จะออกมาเป็นทรงว่ามีบล็อกแล้วก็มีท่อเดินด้านนอกนะครับซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้มีการออกแบบให้มีการเดินฝังภายในฝ้าตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นรูปทรงก็เลยจะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้สำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านกาแฟของผมก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าผมเองก็ได้มีการจ้างช่างที่มีความเชี่ยวชาญมาทำในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของระบบไฟฟ้าเท่าที่ควรนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นปัญหาที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้นะครับในข้อหนึ่งครับผมก็อยากจะแนะนำว่าในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าครับน่าจะเดินภายในฝ้าก็น่าจะดีกว่านะครับซึ่งของผมเองเนี่ยก็ยอมรับว่าผมไม่ได้มีการออกแบบให้มีการเดินระบบไฟฟ้าภายในฝ้าตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าผมไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบเหล่านั้นก็เลยมีการออกแบบง่ายๆแล้วก็มีการมาแก้ไขสถานการณ์ในการเดินระบบไฟฟ้าด้านนอกลักษณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างกับร้านทั่วไปที่เราเคยเห็นกันแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจการเดินระบบไฟฟ้าในแนวนี้ก็ลองดูครับก็แปลกตาไปดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะทำแบบระบบในฝ้าเนี่ยก็ต้องพิจารณาในเรื่องการออกแบบตั้งแต่ต้นให้ดีมากกว่านี้เลยนะครับในข้อ2ครับการเลือกใช้อุปกรณ์ที่จะนำมาร้อยสายไฟภายในตัวร้านนะครับซึ่งผมมีการเลือกซื้อพวกท่อพวกก้ามปูพวกข้อต่อข้องอต่างๆนะครับจากตัวจังหวัดซึ่งเขาจะขายเป็นระบบนิ้วหรือว่าระบบขุนบ้านเราครับซึ่งพอผมมาทำการติดตั้งแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่พอแล้วพอจะมาซื้อในร้านตัวอำเภอเนี่ยมันไม่มีขายแบบระบบนิ้วหรือระบบขุนนะครับเพราะว่าเขาจะขายเป็นระบบมิลลิเมตรมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ผมต้องเสียเวลาที่จะเข้าไปซื้อในตัวจังหวัดอีกทีนึงนะครับซึ่งก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะมีการเลือกใช้อุปกรณ์ในการเดินระบบไฟฟ้าภายในร้านกาแฟหรือว่าภายในบ้านเนี่ยขอให้ใช้เป็นระบบมิลลิเมตรหรือระบบเมตริกนะครับจะสะดวกกว่าแล้วก็จะสามารถที่จะเลือกซื้อหาได้ง่ายกว่าและในข้อ3ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมอีกข้อหนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูครับในเรื่องของการเลือกใช้สเปคหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆในการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านหรือว่าตัวอาคารนะครับก็ขอให้พิจารณาในเรื่องของเรื่องราคาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีการเลือกใช้สเปคที่ค่อนข้างสูงไปเนี่ยราคามันก็จะแพงตามไปด้วยนะครับ
ซึ่งของผมเองก็มีการเลือกใช้ในสเปคที่ค่อนข้างจะบอกว่าสูงไปสักนิดนึงก็คงจะไม่แปลกนะครับยกตัวอย่างในเคสของผมที่มีการเลือกใช้สายไฟครับผมก็ใช้ของยี่ห้อยาสกินะครับซึ่งก็มองว่ามันก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปมันก็มีหลายๆยี่ห้อครับราคาลดหลั่นตามกันมาก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับว่าเราจะมีการเลือกใช้สเปคลักษณะไหนเพื่อที่จะควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำงานของเรานะครับและที่สำคัญครับจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับการเดินระบบไฟฟ้าครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านนะครับก็ต้องบอกครับว่าในเรื่องของงานระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นงานที่มีความสำคัญมากเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีความเข้าใจที่มากเพียงพอเนี่ยก็ควรที่จะจ้างช่างที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาทำให้ดีกว่านะครับซึ่งในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็ผมก็ได้มีการอธิบายในคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าจะมีวิธีการที่จะนำไปแอพพลายใช้งานยังไงได้บ้างนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดวงกบประตูหน้าต่างของร้านกาแฟของผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ